นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับงานเซนซีรีส์เรื่อง My Stand In นะครับผมตัวนายตัวแทน EP ที่11นะครับผม EP ที่แล้วนี่คือลุ้นมากๆนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อและสุดท้ายเนี่ยหมิงก็ได้บอกความจริงออกไปแล้วนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับพ่อของเขากับความรู้สึกที่เขามีต่อตัวโจนะครับผมทีนี้แหละมันเป็นเรื่องละไม่รู้ว่าพ่อเขาจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงและจะตอบสนองสิ่งที่หมิงต้องการได้หรือเปล่านะครับผมมันต้องมาดูติดตามต่อกันใน EP นี้จริงๆ EP นี้มันไม่คือเราว่ามันไม่ใช่จุดที่ต้องมานั่งคิดแล้วแหละว่าหมิงจะโอเคหรือไม่โอเคลูกเขยคนนี้จะโอเคไม่โอเคมันคือการที่เอาใจช่วยดีกว่าครับว่าหมิงจะรอดจากงานนี้หรือเปล่านะครับผมบาปกรรมที่แบบว่าเคยทำกับโจไว้มันจะถูกเอาคืนในงานนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางไอฉีอีที่อนุญาตทำรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ My Stand In ตัวนายตัวแทนครับผมไปเลยอัครโยธากรุ๊ปขอโทษที่รบกวนนะครับพี่ไหมถ้าเป็นเรื่องเจ้านายของนายพี่ไม่ยุ่งนะครั้งนี้มันหล่นหาที่เองผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันครับแต่คุณหมิงบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นให้ผมมาทวงสัญญาที่พี่เคยให้ไว้กับคุณหมิงครับอุ้ยสัญญาอะไรล่ะHappy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่ได้ขอบใจมากนะลูกนะครับ รวมถึงซอนด้วยนะที่อุตส่าห์ซื้อเค้กมาให้แม่แม่ทานเยอะๆนะครับเค้กฝอยทองร้านเนี้ยดาราสั่งกันเยอะต้องจองข้ามปีเลยนะครับโอเคมาถ้างั้นร้านไหนเนี่ยกินกันดีกว่านะครับซอนพี่ปั่นให้แม่คุณครับขอบใจมากนะซอนที่มางานวันเกิดแม่พี่อะตั้งแต่ซอนมางานวันเกิดแม่พี่เขาดูสนุกขึ้นเยอะเลยผมเองก็สนุกเหมือนกันแล้วพี่อะวันนี้สนุกหรือเปล่าก็สนุกแหละแต่ช่วงนี้พี่แค่เหนื่อยๆนิดหน่อยอะวันสำคัญของแม่พี่แบบนี้เขาไม่มีทางปล่อยให้พี่อยู่กับผม2 คนอะพวกพี่ทะเลาะกันเหรอ
ไม่รู้เรื่องสินะว่าเขาโดนอะไรอยู่ตอนนี้ เขามาตามตื้อพี่อะที่บ้านเขาก็เลยไม่ค่อยพอใจ พี่ก็เลยเฟดตัวออกมา ผมรู้มันตลอดนะ ว่าพี่ชอบเขาอะตอนนี้พี่บอกผมว่าพี่จะไม่คืนดีกับเขาอะ ผมไม่เชื่อพี่หรอก ผมรู้ว่ายังไงพี่ก็ทำไม่ได้ เธอมันฉลาดซ่อนรัก ก็คงเหมือนกับผมแหละที่ยังตัดใจจากพี่ไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่า พี่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากกว่า น้องคนหนึ่งเท่านั้นนะที่ผมพูดอะผมหวังดีกับพี่นะ พี่กับเขาอยู่กันคนละโลกอะฝืนไปก็จะมีแต่เจ็บทั้งสองฝ่ายนะพี่ โอ้ยยะมันตีเส้นให้เรียบร้อย พี่ก็แค่เป็นห่วงเขาอะเขาหายไปเป็นอาทิตย์ละแล้วพี่ก็ติดต่อเขาไม่ได้เลยด้วย มีอะไรก็ระบายกับผมได้นะพี่ อย่าแบกไว้คนเดียว ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันนะพี่ อย่าใช้คำว่าพี่น้องมาเข้าใกล้เรานะ ฉันดูออก เราต้องมองสอนในแง่ร้ายเกิน งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะ กลับไปดีนะ ผมพอพี่อยู่ที่บ้านนะ ประหลาดแปลก หมิง พี่เป็นคนเรียกนายมาเอง ถ้าพี่จะมาถามว่าหมิงอยู่ไหนอะผมเองก็ไม่รู้หรอกนะครับ เรื่องนั้นพี่รู้ ตอนนี้หมิงโดนขังอยู่ที่บ้านเพราะไปบอกพ่อว่าคบกับนายอยู่ ๆเขาทำเพื่อเราเห็นไหม เรื่องส่วนตัวของหมิงเนี่ย ที่บ้านก็พอจะรู้อยู่บ้างแหละแต่นี่เป็นครั้งแรกที่หมิงกล้าบอกกับพ่อตรง งั้นแปลว่าที่พี่มาเนี่ย พี่จะมากล่อมให้ผมเลิกกับหมิงใช่ไหมครับ ๆพี่ทำให้พวกนายสองคนน่ะไม่เจอกันอีกตลอดชีวิตเลยก็ได้นะ แต่ถ้าทำแบบนั้น มีแต่หมิงจะเกลียดพี่ พี่รู้ว่านายเป็นคนมีเหตุผลนะ เรามาหาข้อตกลงกันใหม่ดีกว่าไหม ผมยอมรับนะครับว่าผมต้องการเงิน แต่มันก็ไม่ได้มากพอที่ทำให้เขาเสียใจหรอกนะครับ นายคงคิดว่าน้องชายฉันรักนายมากสินะ เมื่อก่อนหมิงก็เคยหลงรักผู้ชาย ชื่อเดียวกับนายเลย แต่เขาก็มุมออนมาหานาย แปลว่าวันหนึ่งหมิงอาจจะเปลี่ยนใจจากนายได้เหมือนกัน เธอไม่รู้อะไร ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้พี่เข้าใจยังไงนะครับ เธอไม่รู้อะไร แต่ยังไงพี่ก็ไม่เข้าใจเราทั้งสองคนหรอกครับ ถึงมันจะไม่เป็นแบบนั้นเนี่ย วันข้างหน้า ครอบครัวก็จะบีบหมิงยิ่งกว่านี้ เข้าใจใช่ไหม สุดท้ายเส้นทางนี้ก็จะบีบให้พวกนายสองคนเลิกกันอยู่ดี ยิ่งจบมันเร็วเท่าไหร่ ก็จะไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะ สู้สิ สู้ ถ้างั้นก็ได้ครับ ผมยอมเลิกกับหมิงก็ได้ แต่ผมต้องเป็นคนไปบอกเขาเองนะครับ เสียใจ พ่อพี่คงไม่ยอมให้พวกนายสองคนเจอกันหรอก แปลว่าพี่ใช้ผมหายไปจากชีวิตเขา โดยไม่มีสาเหตุอะไรอย่างนั้นเลยเหรอครับ พี่อยากให้ผมหายไปเหมือนกับโจคนเก่าแบบนั้นเหรอครับ ถ้าพี่มากล่อมให้ผมยอมได้ ผมว่าพี่ก็น่าจะกล่อมให้พ่อพี่ยอมได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ เลิศมากลูก ลูกเรามันเลิศ ปากมันแจ๋วจริงๆ
คนของพ่อ แม่ครับ แน่เลย แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ มีทนายคนหนึ่งเข้ามาหาแม่ เขาเอาเอกสารนี้ให้ โจบอกแม่ว่า เขาให้ยืมเงินมาเพื่อใช้หนี้สัญญาการเช่าเป็นเด็กเก็บ1 ปี ดูยังไงมันก็ไม่ใช่การยืมเงินแบบธรรมดา แม่ครับ แม่ฟังโจก่อนนะครับ โจอธิบายได้นะครับ โจ หยุดพูดเลย แม่ไม่ใช่คนโง่นะ แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกทำแบบนี้ ต่อให้แม่จะต้องตาย แม่ก็ไม่อยากให้ลูกของแม่หาเงินด้วยวิธีแบบนี้ แม่ครับ โจขอโทษครับ แต่แม่ฟังที่โจอธิบายก่อนได้ไหมครับ แม่ แม่ไม่อยากอยู่บ้านนี้ แม่จะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา แม่จะไปอยู่กับป้านวล แม่ครับ คืนเงินเขาครบเมื่อไหร่ ค่อยมาหาแม่ แม่ครับ แม่ฟังโจก่อนแม่ แม่ แม่เป็นคนฉลาด แต่แม่ก็มีศักดิ์ศรีเยอะเกินไปเหมือนกันโอ๊ยไม่ได้เข้าใจลูกอะไรเลย แม้ลูกจะผ่านชีวิตที่ยากลำบากผ่านความเป็นความตายมาขนาดนี้ ว่าไง พี่ไหมทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ผมอุตส่าห์นับถือพี่นะ แม่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยนะ มีคนไปหาแม่นายเหรอ แล้วถ้าไม่ใช่พี่แล้วจะเป็นใครอะฮะ พี่ไม่ใช่วิธีกระจอกแบบนั้นหรอกนะ งั้นเดี๋ยวพี่ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ แล้วผมมาเชื่อใจพี่ได้ไง เอางี้นะ เพื่อเป็นการขอโทษนายเนี่ย พี่จะพานายไปเจอมิง แม่เป็นคนฉลาดแม่ไม่ควรทำตัวให้ลูกต้องลำบากใจอ่ะเข้าใจปะไม่ควรทำให้ลูกต้องเลือกอ่ะนี่เขาเรียกว่าแม่เป็นคนฉลาดเฮ้ยอยากจะว่า เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ ถ้าเป็นพี่จะเปลี่ยนใจไหมล่ะครับ พี่จะไม่เข้าไป มีคนดีๆเยอะแยะที่คบแล้วไม่ปวดหัวขนาดนี้ แต่พี่รู้ว่านายทำไม่ได้หรอก สมเป็นคู่รักทวินเฟลมส์ หมิงไม่ได้กินอะไรมาเป็นอาทิตย์แล้ว แม่เป็นห่วงมาก ดื้อกันทั้งพ่อทั้งลูก เกมนี้นะ ใครใจอ่อนก่อนก็แพ้ แล้วตกลงเกมนี้พี่อยู่ข้างใครกันแน่ครับ พี่ไม่อยากอยู่ข้างไหนทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ใช่เพราะคำสัญญาบ้าบออะไรนั่นนะมีอยู่ห้องนี้ หมิงเป็นไงบ้างอะ พี่โจ ฮะ แต่ผมเห็นหน้าพี่อะผมก็โอเคแล้ว เราไม่มีเวลาแล้วนะ พ่อแม่เนี่ยจะกลับมาแล้ว จะเคลียร์อะไรก็รีบเคลียร์แล้วกัน มีคนเอาเรื่องสัญญาของเราไปบอกกับแม่พี่อะเขาอยากให้เราสองคนแยกกัน ยังไงเขาก็ไม่ยอมให้เราคบกันหรอกหมิง ไม่พี่โจ ยังไงผมก็ไม่ยอมเลิกกับพี่ หมิง พี่เราแบบว่าน้องกูเป็นคนน้องกูยังไง แต่ วะค ถ้าน หมิงไม่มีพี่อะชีวิตหมิงจะดีขึ้นกว่านี้นะ แต่ว่าถ้าชีวิตหมิงไม่มีพี่อะหมิงก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตไปเพื่ออะไร แต่ยังไงบ้านหมิง พี่โจ เรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่ไมค์เขาจะช่วยเราเอง พี่เขาสัญญาผมไว้แล้ว
ใช่ พี่สัญญาว่าถ้าโจคนเดิมกลับมา พี่ช่วยให้พวกนายสองคนได้คบกัน แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย พี่ไม้น่าจะเชื่อเพราะเป็นหมอดูตาทิพย์ ก็คนที่พี่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย ก็คือพี่โจคนเดิมไง นี่นายอดข้าวจนสมองเลอะเลือนไปหมดแล้วเหรอฮะ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะพี่ พี่จำที่พระอาจารย์พูดได้ปะ พระอาจารย์บอกว่าโจยังไม่ตาย แต่ก็ยังไม่ถึงกับมีชีวิตอยู่ ใช่ เพราะพี่โจเขากลับมาอยู่ในร่างใหม่นี่ไง เหลวไหลเนี่ย ใครจะไปเชื่อเรื่องแบบนี้กันฮะ ผมรู้ว่าเรายังพิสูจน์ไม่ได้อะแต่ผมเชื่อนะว่าสักวันพี่จะเชื่อ อุ้ย เฮ้ยพ่อ ไอ้ไม้ใครพามันเข้ามา ขอโทษครับ โอ้ยพี่โจ แม่ พอได้แล้วพอได้แล้ว พ่อ พอได้แล้ว แม่ โอ๊ยโอ๊ย พ่อไม่พ่อพ่อมิ้นมิ้นพ่อมิ้น ยืนทำอะไรอยู่ล่ะ เรียกรถพยาบาลสิ หมิงเป็นยังไงบ้างลูกหมิงเป็นยังไงบ้างลูกหมิงเป็นยังไงเฮ้ย ไม่ยอมกินอะไรเลยมันก็เป็นอย่างเงี้ยกระเพาะกัดกำเริบไปเลยเฮ้ยโอ้โจลูกนี้มันหล่อเว้ย หมิง เป็นไงบ้างอะหมิง อยู่กันแค่เนี้ยเลิกเล่นละครได้แล้วมั้ง ก็คือเมื่อกี้จัดฉากเล่นละครอื้อหือเอาไปเลยรางวัลตุ๊กตาทองค สมกับเป็นพี่จริง แต่เขามว่าไงอะนี่หมิงแกล้งอ้วกเหรอ ๆ ก็ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยจะได้มาตั้งหลักที่นี่เหรอ ว่าแล้วว่านายตั้งใจให้พ่อขังเนี่ยทั้งที่ตัวเองก็รู้นะว่ายังไงพ่อก็ไม่ยอมใจอ่อนหรอก แต่ก็เป็นวิธีเดียวนี่ที่จะทำให้พี่เข้ามายุ่งเรื่องนี้ได้ หมิง แต่อดข้าวเป็นอาทิตย์แบบเนี้ยพี่ว่ามันก็เกินไปหน่อยนะ ถ้าผมไม่ทำแบบเนี้ยพี่ไม้จะเชื่อเหรอว่าพี่เขาคือพี่โจจริงๆอะเพราะมีแค่พี่โจคนเดียวนั่นแหละ ที่ทำให้ผมเป็นอย่างนี้ได้อะ พี่โทรเช็คกับอาจารย์แล้วนะ ไม่เชื่อต้องเชื่อเนี่ย ำโอ้โห ดูเหมือนว่าพี่เนี่ย จะต้องยอมรักษาสัญญาแล้วสินะ ขอบใจอะแค่พี่ช่วยผมเรื่องนั้นน่ะ ผมก็รอดแล้ว เฮ้ย ไม่รับปากนะเว้ย แล้วก็ขอยืมตัวเลขานายด้วย เกี่ยวอะไร ผมเหรอครับ งานเนี้ยต้องให้นายช่วยดีลทุกคอนเนคชั่นที่ฉันมีแล้วล่ะ เหนื่อยหน่อยนะ ยินดีครับ ดิวนี้มันได้แฟนแหละฉันว่าเลยยอมทำโถ ทำแบบนี้มันก็เกินไปหน่อยนะหมิง หมิงใช้พี่ไม้เขาทำอะไรอะ ให้พี่เขาไปหาอาวุธมาปราบพ่อผมอะ ฉันก็ว่ามันจะลำบากลำบนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอีพีนี้โอ้ ว่าไม่ควรคิด ต้มเหลงเป็นต้มสตรอเบอรี่เท่านั้น
หวานเชีย กินเองก็ได้ไหมเนี่ยฮะแขนก็ไม่ได้เจ็บนี่ กินเองมันก็แค่อิ่มท้องอะแต่ถ้าพี่ป้อนมันก็อิ่มใจไง คำพูดแบบนี้มาจากไหนเนะฮะ จากพี่แหละ ร้ายนะเนี่ยแบบนี้เนี่ย จะป้อนได้ยังอะ อุ๊ยใครมา แม่มา แม่ แต่แม่น่าจะรักลูก เธอนั่ง มาก อยู่นั่นแหละ ถ้าเธอไม่ป้อน หมิงก็ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว นั่งสิ แม่ก็แบบรักลูกมากกว่า ลูกอะไรก็ยอมกันแหละ หมิงไม่เป็นไรแล้วแม่ หมิงโอเค ไม่ต้องมายิ้มเลย พอกันทั้งพ่อทั้งลูกทำแต่เรื่องปวดหัว กินข้าวดีกว่าเนาะ ขอบใจนะ ที่เอาตัวปกป้องหมิง ผมสิครับต้องขอโทษอะที่มีส่วนทำให้หมิงเขาต้องเป็นแบบเนี้ยครับ จริง ๆ แล้ว แม่เป็นคนส่งทนายไปบ้านเธอเอง แม่นี่เอง วิธีกระจอ ผ ก มนึกแล้วเชียว นะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าน้าเป็นห่วงหมิงอะแต่ว่าก่อนหน้านี้แม่ผมป่วยหนักมากเลยครับแถมแม่ผมก็ยังมีหนี้ก้อนโตอีกหมิงเขาก็เลยอยากช่วยนะครับ แต่คุณน้าไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าที่การงานของผมดีขึ้นเนี่ย ผมจะทยอยใช้หนี้ทั้งหมดให้เร็วที่สุดเลยครับ แม่ครับ เราสองคนไม่ได้คบกันเพราะผลประโยชน์อย่างที่แม่ห่วงนะ ผมพูดจริงๆนะ สำหรับแม่แล้วอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขของหมิง โอ้ยต่างกับ EP ก่อนเราฟ้าเหว ถ้าลูกเลือกแล้ว แม่ก็จะไม่ยุ่ง โอ้ยแสดงว่าแพ้ แต่ น้ำตา ฝั่ง ลูก พ่อ ชาย ลูกต้องจัดการเองนะ แพ้น้ำตาลูกชายอารมณ์แบบใจอ่อน แค่แม่ไม่ห้ามหมิงก็ดีใจแล้วครับ คิดว่าลูกหลงผิด ทานต่อไหม อืม คุณแม่ป้อนไหมครับ ไม่เป็นไรหรอก แม่ป้อนเขาไม่ทาน แม่เอาชิ้นนั้นนะ รู้ไหมว่าพี่ต้องทำผิดกฎหมายตั้งกี่ข้อเนี่ยกว่าจะหามาได้ ถือว่าพี่รักษาสัญญาแล้วนะ ที่เหลือนายต้องจัดการเอง อะไรเอ่ย ขอบคุณนะครับ ทางนั้นก็คงหาวิธีรับมืออยู่อะยังไงก็อย่าประมาทแล้วกัน ตรงอยู่ด้วย หายดีแล้วเหรอ ผมว่าพี่เป็นห่วงตัวเองเหอะ นี่เป็นหลักฐานทั้งหมด ว่าพี่ตรงแอบเอาชื่อบริษัทพ่อไประดมทุนเพื่อมาใช้หนี้ตัวเอง หมิงไปเอามาจากไหนอะไม่จริงนะครับพ่อ ผมว่านักธุรกิจระดับพ่อ จริง ๆ น่าจะรู้อยู่แล้วนะ คือผมอธิบายพอแล้วไม่ต้องพูด ถ้าหลักฐานพวกนี้หลุดไปถึงนักข่าวอ่ะ พ่อคงนึกออกนะว่าหุ้นบ้านเราจะเป็นยังไงอะตอนไหนจะเวลาแม่ไปเปิดงานอีก ต้องมาฟังเสียงคนเขาซุบซิบกันว่า มีลูกเขยเป็น18 มงกุฎอะ เล่นแบบนี้เลย หน้า แก ตา ต้องการอะไร หน้าตาวงตระกูล ผมจะไม่ส่งหลักฐานพวกนี้ให้นักข่าว แต่พ่อต้องสัญญากับผมก่อนว่าพ่อจะเลิกยุ่งกับพวกผม นี่แกกล้าเอาชื่อถึงวงตระกูลของเราอ่ะ ไม่ได้กับมันเหรอ หมิงคิดดูดีๆนะ
ถ้าเกิดว่าหมิงทำแบบนี้อะพี่จะไม่มีที่อยู่ในวงการเลยนะ พี่ทำตัวเองแท้ๆผมจะมาสงสารพี่ทำไม ถูก นายจะไม่สงสารพี่ก็ได้ แต่นายควรจะสงสารหลานนายบ้างนะ อุ๊ยฉันเดาไม่ผิดเลย มีลูกแล้วจริงๆด้วย คือ เมย์เขาท้องได้4 เดือนแล้วอะครับ ผมกะจะบอกเรื่องนี้กับทุกคน ตอนวันเกิดคุณแม่เดือนหน้าครับ หมิง ถ้างั้นเรามาคุยกันดีๆเถอะ อย่างน้อยก็เห็นกับหลาน สถานการณ์มันเปลี่ยนน่ะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลูกหนู เมย์พวกเรากำลังคุยธุระกันอยู่นะ ก็คุยไปสิ ทำไมต้องเอาลูกไปเกี่ยวด้วยอะหมิง อยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะ ไม่ต้องสนพี่กับลูก โอ้ เจ๊ เมย์ค่ะ มันเลิศ เมย์พูดแบบนี้ได้ไงอะ ครอบครัวเมย์อะอยู่นี่ ส่วนพี่อะคือคนที่กำลังจะเอาครอบครัวเมย์ไปหากินน่ะ ถูกต้อง แข็งแกร่ง ว่าไงครับพ่อ ระหว่างให้ลูกคนเล็กทำเรื่องปวดหัว กับรักษาบริษัทที่พ่อทุ่มเทสร้างมาทั้งชีวิตอะผมว่าเลือกไม่ยากหรอก ได้ ฉันให้แก2 คนคบกันก็ได้ แต่แกต้องออกจากบ้านนี้ไปตัวเปล่า แล้วก็จะกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก คุณคะ ธุรกิจผมหาทุนมาบริหารเอง พ่อมีสิทธิ์อะไรมาลิบเงินผมไปอะ ทั้งคอนเน็กชันทั้งความรู้ที่แกมี แกได้ไปฉันทั้งนั้นน่ะว่าไง เงินทั้งหมดในชีวิตของ ก็ แก ไม่ผิด กับผู้ชายคนหนึงฉันว่า แกเลือกไม่ยากนะ ย้อนคำ จริงของพ่อ กับ ครับ เลือกไม่ยาก แต่ผมเลือกพี่โจ พีคพ่อไม่คิดว่าจะเลือกแบบนี้ หมิง หมิง คุณคะ ไม่คิดว่าลูกจะเลือก เป็นยังไงบ้างครับ คุณหมิง ผมโดนไล่ออกจากที่บ้านแล้วนะ ต่อไปนี้เลยค่ะจิมก็ไม่ต้องมาดูแลผมแล้วนะ ไม่ครับ คุณหมิงไปที่ไหน ผมจะตามไปด้วย ขอบใจนะ แต่ผมคงไม่มีเงินจ้างคุณอีกแล้วอะแต่ผมรู้นะว่าใครมีอะ พี่ชายของ พี่ไมค์เขาหาเลขาอยู่นานแล้ว แต่ยังไม่เจอใครถูกใจสักทีอะเลขาจิมคิดว่าถ้าไปทำงานให้พี่ผมเนี่ยเลขาจิมจะถูกใจไหม พี่ไม้ถูกใจเลยค่ะจีถูกใจเปล่าไม่ ผ รู้ มนัดสัมภาษณ์มาให้แล้วรีบไปแล้วกัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ คุณหมิง ค่ะจินเธอก็เร็วจังเลยนะ เธอก็ไม่มีความแบบรู้สึกเสียดายเสียโอกาสเลยนะเป้าขอบคุณนะฮะ ไปเลย เพราะถ้าเกิดว่าหมิงออกไปอ่ะหมิงจะต้องไปลำบากกับพี่แล้วนะ แล้วพี่แน่ใจไหมล่ะเพราะถ้าก้าวออกไปเนี่ย เท่ากับเปิดศึกกับบ้านผมแล้วนะ จะเจออะไรอีกก็ไม่รู้นะ ก็เอาสิ พี่ก็พร้อมลุยอยู่แล้ว ก็คือคิดเลยไม่ออกสตาร์ทด้วยการมีอะไรกันก่อนเลย สมองจะได้แล่น
อะไรไอ้จะจ้องพี่อีกนานไหมเนี่ย ผมแค่อยากมองหน้าพี่ให้ชัดๆอะจะได้รู้ว่าไม่ได้ฝันไป หมิงรู้ไหมว่าหลังจากที่เรามีอะไรกัน พี่ก็มองหน้าหมิงแล้วก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะ พี่โจ อืม เราได้อยู่ด้วยกันจริงๆแล้วนะ แต่มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ต้องจัดการนะ เรื่องแม่พี่ใช่ไหม งั้นเย็นนี้เราไปหาท่านกัน ผมจะได้ไปขอโทษแล้วก็อธิบายทุกอย่างให้ท่านฟังด้วย พี่เลขาเอาใบหย่ามาให้เมย์เหรอ ฮะ ก็เมย์เรื่องน้องชายของเมย์มาก่อนพี่นี่ เมย์ไม่ได้เห็นว่าหมิงสำคัญกว่าพี่ แต่เมย์ก็เห็นว่าลูกของเราอะสำคัญกว่าที่พี่จะเอาไปเป็นเครื่องมือต่อรองกับคนอื่นน่ะ เก็บกระเป๋าออกไปจากบ้านพี่ซะ พี่ตรงทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะ เมย์มีเรื่องหนึ่งที่สงสัยมาตลอดนะ ถ้าเมย์เป็นคนไม่มีเงินน่ะ พี่ยังจะอยากแต่งงานกับเมย์ปะ เมย์ก็รู้คำตอบแล้วนี่ แรงมากนี่ พี่ขอโทษ อ๋อหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะโดนเล่นงานเลยเอาเมียไปจากครอบครัวก่อนที่บ้านก่อน ใครมา พี่วุฒิเหรอ ไม่ใช่อีตรง แป๊บนึงนะหมิง เดี๋ยวพี่เช็คของก่อนอะ โจ พี่ตรง โจช่วยพี่หน่อยนะ ช่วยไปคุยกับหมิงให้หน่อย ให้หมิงยอมช่วยพี่ไม่งั้นพวกเจ้านี่มาเอาพี่ตายแน่ นี่พี่ตรง พี่ก็รู้ดีครับว่าตอนนี้หมิงเขาไม่มีเงินแล้วอะ คนเป็นพ่อลูกกันอ่ะ ขอโทษกันนิดหน่อยเขาก็ใจอ่อนแล้ว ช่วยพี่หน่อยนะโจ โจเป็นคนเดียวที่หมิงยอมฟังอ่ะ พี่ตรง ตอนนี้ผมไม่เชื่ออะไรพี่อีกแล้ว แล้วต่อยพี่พูดความจริงเนี่ยยังไงผมก็ไม่ช่วย โจ ช่วยพี่หน่อยนะ เชียร์มาแล้ว ปล่อยพี่ตรง พี่อยากเห็นหน้าลูกอยู่อ่ะ พี่ไม่อยากให้ลูกพี่เป็นเด็กกำพร้า เห็นแก่ลูกพี่หน่อยนะ โอ้ยตายแล้ว นี่เหรอวะซุปตาอันดับหนึ่งอะสภาพดูไม่ได้เลยว่ะ โจ ช่วยพี่หน่อยสิ มันมาแล้วว่ะ เฮ้ย ส่งตัวมันมาแล้วก็ต่างคนต่างไป โจ พี่ขอร้องล่ะ ไอ้สองคนนี้ไม่น่าใช่นะสองคนนี้ไม่น่าใช่อ่ะเพราะพวกของคนที่เป็นเจ้าหนี้มันต้องเป็นคนแบบชุดแบบอีกแบบนึงอ่ะนี่มันลูกน้องไอ้ตรงหรือเปล่า
ใจเย็นเดี๋ยวผมจัดการเอง คือตั้งใจสวมรอยอยู่แล้วพระเอกก็คนดีอีกแล้ว โจเขารู้ว่ายังไงพวกนั้นก็จะเอาตัวพี่ไปให้ได้เลยขอสลับตัวกับพี่ โกหก พี่โจจะช่วยพี่ทำไม เขาไม่ได้คิดจะช่วยพี่ เขาช่วยลูกพี่ ให้ได้เจอหน้าพ่อเขา พี่โจเมื่อไหร่จะเลิกเป็นคนดีสักทีวะ พี่ขอโทษนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยถ้ารู้แบบนี้ พี่ก็คงไม่ปล่อยให้โจไปหรอก มาขอโทษอะไรตอนนี้ ฮะ มันไม่ทันแล้วเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เลิกทะเลาะกันได้แล้ว มาหาวิธีช่วยโจก่อนดีกว่าไหม เพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้สแตนด์อินเขารับงานนอกจอด้วย นี่คุณเป็นเจ้าหนี้พี่ตรงเหรอครับ ใช่ แต่มึงต้องตายแทนมันละ เก็บมัน โทร ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมหมิง เป็นน้องเขยพี่ตรง อ๋อกระเป๋าเงินตัวจริงมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ผมรู้ว่าคุณจับคนผิดไป ผมสัญญาจะคืนเงินให้ทุกบาท แต่คุณต้องสัญญากับผมเหมือนกัน ว่าคุณจะไม่ทำร้ายเขา ก่อนหน้านี้คุณไม่เคยที่จะช่วยเหลือพี่เขยคุณเลย แต่ตอนนี้คุณจะมาช่วยเหลือไอ้สแตนด์อินเนี่ยนะ พี่ตรงติดเงินคุณอยู่เท่าไหร่ ไอ้สแตนด์อินเนี่ยมันไม่ธรรมดาละตรงอะมันติดเงินผมทั้งหมด300 กว่าล้าน รวมดอกเบี้ยรวมค่าเสียเวลาแล้ว ผมคิดกลมๆที่500 ล้านพอ นี่มันฉวยโอกาสนี่หว่าไอ้ขี้โกง ทั้งหมดเนี่ยกูขอเป็นเงินสดก่อนเที่ยงคืนวันนี้ละกัน เงินสดบ้าหรือเปล่า โทรหาตำรวจ มึงจะไม่เห็นหน้ามันอีก เงินมากขนาดเนี้ย พวกเราหาให้คุณไม่ทันหรอกนะ ก็โทรหาพ่อคุณดูสิเงินแค่เนี้ยเขาดีดนิ้วแป๊บเดียวก็หาได้แล้วมั้ง เดือดร้อนพ่ออีก ไม่มีใครมีเงินสด500 ล้านให้เธอแน่นอนค่ะ พ่อครับ ผมไม่ได้มายืมเงินพ่อนะ ผมมาขอเงินในบัญชีผมคืน คุณคะ โอเค พ่อชนะละ ผมยอมพ่อทุกอย่างเลย ขอให้พ่อไปช่วยพี่โจ ไหมพาพวกเขาออกไปพ่อจะพักผ่อน ทั้งหมดเป็นความผิดของผมเองครับ โจเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่เขาก็ยังเสียสละเพื่อช่วยหลานของพ่อนะครับ เพิ่งจะทำตัวเป็นพ่อตอนนี้เหรอแต่ก่อนยังเห็นเอาลูกเป็นตัวประกันอยู่เลย ถึงพ่อจะทำลายหลักฐานของหมิงไปแล้ว แต่ผมยังมีเก็บไว้อีกชุดหนึ่ง ถ้าพ่อไม่ช่วย ผมจะนำไปส่งให้นักข่าวเองครับ ผมยอมออกจากวงการ ดีกว่าที่จะต้องมาสู้หน้าลูกไม่ได้ครับ โอ๊ย
มีความเป็นพ่อที่ดีขึ้นมาตอนนี้โถ่ย คนที่แกไปโกงเข้ามาฉันส่งคนไปเคลียร์ให้หมดละส่วนเจ้าหนี้นอกระบบของแกไปจัดการเอง ได้ ถ้าพ่อไม่ยอมช่วย เดี๋ยวผมจัดการเอง เฮ้ยหนูผมขอตัวนะครับพ่อ ผมอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ ได้เดี๋ยวผมส่งคนไปต้อนรับ ได้ครับเสีย เฮ้ยคนตัว เสียครับเสีย ส่งมันขึ้นมา ปล่อยมันเข้ามา เดี๋ยว เสียให้เข้าไปได้แค่คนเดียว เดี๋ยวพี่เข้าไปเอง ไม่ครับ งานนี้ต้องเป็นผมเท่านั้น เชิญ กระเป๋าแค่นั้นใส่พอที่ไหน500 ล้านเธอโอ้ยตลกกันอีกละฉันไม่เชื่อตั้งแต่ถือกระเป๋าลงมาแล้วแหละแบกอะไรตั๋วเงินเหรอ หมิง อ้าวคุณหนู มาเองเลยเหรอเนี่ย เชื่อแล้วไอ้นี่มันไม่ธรรมดาจริง ปล่อยพี่เขาก่อน ๆ ปล่อยมัน เฮ้ยโจ ตานายละ นี่มันอะไร 10 ล้านบาท เป็นค่าแลกตัวเขากับผม หมิงถามหมิงไม่ได้นะหมิงหมิง พอแล้วพอแล้ว ถ้าอยากได้เงินที่เหลือ คุณต้องใช้ผม แม่ผมให้คุณได้มากกว่า500 ล้านอีก ทำไมนายถึงต้องทำขนาดนี้ เพื่อไอ้เนี่ยคนเดียว เพราะเขาคือคนสำคัญของผม ที่ไม่ว่าใครก็มาแทนไม่ได้ โอเค ดีล พ่อส่งคนมา มึงแอบเรียกตำรวจเหรอ ใครเรียกตำรวจวะ ต้องเป็นแม่แน่ๆเลย พวกมันแจ้งตำรวจ ขี้อะไรของมึงเนี่ยเล่นตุกติกอะไรเนี่ย ผมเปล่า ไม่ตำรวจเหรอว้าวอะไรโจยว้าวลุงว้าวว้าว มึงเล่นตุกติกอะไร ผมเปล่า ผมไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวต้องมีคนโดนยิงแน่เลยอ่ะ หนีไปเร็วหนีไป ปวดหัวเกาหัว จอดแล้ว ต้องมีคนโดนยิงแน่เลยอ่ะยิงไปเลยจบๆไปรับไปกระโดดรับโจมต้องตายอีกรอบไปเลยนั่นแหละไปเขียนบทแบบนี้แหละโอ้ตกลงไปอีกโอ้โหส่งไปสแตนด์อินมาตอนนี้เขาได้เป็นหาดทรายอะไรแต่ โอ้ยลูกฉันตายไหมเนี่ยโอ้ยเฮ้ยอย่าหลับตาสิ
จบอ๋อเหมือนชุดในโรงพยาบาลเลย ได้เจอกันสักทีนะ คุณเป็นใครอะครับ เราเป็นอาจารย์ของหมิง ที่เจ้าเห็นคือจิตของเรา ก็แปลว่า ผมตายแล้วงั้นเหรอครับ ไม่ตาย แต่ก็ไม่ถือว่ามีชีวิต เจ้ากลับมาอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายอีกครั้ง อีกครั้ง ครั้งก่อน ข้างบนเป็นคนเลือกให้เจ้า เจ้าถึงได้กลับมาเจอเคราะห์กรรมซ้ำๆแต่วันนี้เจ้าจะได้เป็นคนเลือกเองแล้ว ถ้าอยากทรมานอยู่ในวังวนเดิมๆก็กลับเข้าร่าง แต่ถ้าอยากหลุดพ้นจากวงจรนี้ ก็เดินออกประตูนั่นไป ชอบจัง ถึงเวลาที่สวรรค์ให้เจ้าลิขิตตัวเองแล้ว ไม่เหนื่อยอีกเหรอครับ ผมชอบอ่ะ กับชีวิตที่ต้องคอยเป็นตัวแทนให้กับใครต่อใคร ตอง คุณเป็นใคร ทำไมพี่ตรงถึงไม่เลือกผมอะ ถ้าพี่ไม่ได้ไปงานทุกคนจะเดือดร้อนนะหมิง ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่เนี่ย พี่จะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น ผมซื้อคุณมา ก็เพื่อให้คุณมากระดิกหางให้ผม ไม่ใช่มากัดผมแบบนี้ ไม่ น้องภูมินั้นดีจัง เดี๋ยวฉันว่ามาจบแค่นี้แหละ ไปดูกันตอนหน้า ตอนจบ โอ้ย จบไหม จบ โอ้จบแบบนี้เดาออกไม่ออกเลยว่าจะไปทางไหนคือเล่นได้ทุกทางเลยนะครับผมจบแบบนี้คือแบบโอ้เล่นกับหัวใจมากคือให้ไปรอลุ้นอัน EP หน้านะว่าจะเป็นยังไงตอนจบที่เขาตั้งใจเอาไว้นะโหมันทำให้คนได้คิดได้สนุกจริงๆนะคือนี่คิดเอาไว้ประมาณแบบสุดคือถ้า EP นี้มันสุดโต่งที่เราคิดจริงๆนะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะแต่คือรู้สึกว่า EP นี้มันบียอนกว่าที่เราคิดมากความบียอนคือเหมือนกับว่าเราไม่คิดเขาจะเล่นอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยเราขอเดาไปก่อนเลยแล้วกันว่า EP หน้าเนี่ยคือแบบ3 ช้อยส์ละกัน1เดี๋ยวเปลี่ยนใจกลางทางดึงเอาตัวเองกลับมาแล้วเรามากลับมาในวงวนนี้ใหม่แต่เราคิดว่าไม่น่าจะเป็นช้อยส์นี้แล้วเพราะว่าตัวอาจารย์พูดแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าคิดว่ายูควรต้องเลือกทางที่มันหลุดพ้นออกไปจากวงจรอุบาทนี่แหละพอถึงกลับไปยูก็ไม่ได้คบรักกันแบบมีความสุขอยู่ดีคุณต้องเลือกทางอื่นหรือทางใหม่ซึ่งการที่เขากลับไปมันไม่ทำให้ใครรู้สึกแย่ดีขึ้นมาเนาะยกเว้นหมิงเนาะ
ไอตัวตรงมันไม่ได้รับบทเรียนอะไรมันต้องมันการที่เขาจากไปครั้งนี้มันต้องมีคนได้รับบทเรียนก็เลยคิดว่าเขาอาจจะต้องจากไปก็ได้งั้น choice 1อาจจะคิดว่าอาจจะไม่ได้เกิดเปอร์เซ็นต์การเกิดน้อยนั่นคือการได้กลับมาอยู่ในร่างเดิมร่างเนี้ยใหม่เพราะรู้สึกว่าร่างเนี้ยมันเป็นร่างที่ถือว่าตายไปแล้วโจแค่ใช้เวลาใช้ได้โอกาสจากสวรรค์ในการกลับมาอยู่ในร่างนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นน่ะมันคือแค่ชั่วคราวมันคือภาชนะที่แค่ชั่วคราวมันไม่ใช่ตัวเขาเองเต็มอ่ะถ้าเขาอยู่ในร่างเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของใครสักคนหนึ่งอยู่มันก็คือตัวแทนของเขาถูกปะในร่างนี้เขาต้องเป็นตัวเขาจริงๆได้แล้วอ่ะในร่างใหม่ของเขาในร่างที่เป็นตัวเขาเองจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าchoice 1อ่ะการกลับไปอยู่ในร่างอ่ะเปิดประตูเข้าไปในห้องเข้าไปร่างเนี่ยไม่เกิดแต่ที่มันจะเกิดคือchoice ที่2กับ3มากกว่า2คือคิดว่าเป็นคือการที่ก็คือไปกันเลยถ้ามันจะไปยอมแบบนี้ก็กลับไปเกิดใหม่เลยแล้วก็จะได้คบกันอีกทีก็เนิ่นอ่ะรอไปอีก20 ปีข้างหน้าเราก็จะได้โจคนใหม่กลับมาอาจจะไปเกิดในท้องใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแล้วก็วนกลับมาเจอกันใหม่อีก20 ปีข้างหน้าชะตาไม่ได้ห่างกันนักหรอกถูกปะกับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าไปออกจากตัวนั้นไปเสร็จแล้วอะสวรรค์เห็นใจแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นการตัดสินใจของการมีชีวิตอยู่ถูกปะและอาจจะให้อะไรบางอย่างกลับมาก็ได้แต่เรารู้สึกว่าการกลับมาเนี่ยมันก็ต้องกลับมาในรูปแบบที่จะเป็นโจที่ในหน้าตาแบบโจตอนเนี้ยมันก็คงไปไม่ได้อยู่ดีเพราะร่างกายมันหายไปแล้วถูกปะมันก็เลยคิดว่ามันก็ไม่รู้ว่าเลือดจะออกมาเวไหนแต่คิดว่าอาจจะเป็นการที่ให้พรของสวรรค์อะไรบางอย่างอีกรอบก็ได้แต่ไม่รู้นะคืออะไรก็เลยให้น้ำหนักไปที่ช้อยส์ที่2ที่พี่แฮมคิดมากกว่าคือไปเกิดใหม่เลยละกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยวนกลับมาเจอกันใหม่หรืออาจจะกลับมาอยู่ในร่างของใครสักคนหนึ่งที่เป็นหน้าตาเหมือนตัวเองอยู่แล้วก็ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรือจะไปอยู่ในร่างคนอื่นที่เป็นภาชนะเหมือนกันแต่หน้าตาเหมือนตัวเองไม่รู้แต่คิดว่ามันน่าจะไปเกิดใหม่อ่ะแต่เราเลือกเวเกิดใหม่ไปดีกว่าถ้าจะสุดโต่งขนาดเนี้ยรอดูแล้วกันครับว่าทีมเขียนบทจะพาเราไปตรงไหนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของ EP สุดท้าย EP จบมาพูดกัน EP นี้ก่อน EP นี้ก่อนนี่คือแบบโอ้โหความรู้สึกคือชีวิตของไอ้ตรงมันไม่น่าแบบมันไม่น่าสะสมเท่ากับที่เราตั้งใจไว้อะเข้าใจปะคือตรงมันอารมณ์แบบอยู่ดีก็ไปเขียนบทให้มันมีลูกเนาะรู้สึกสงสารลูกขึ้นมานะแล้วก็ต้องจับพัดจับผูเนาะไอ้ตัวพระเอกเราก็ใจดีไงห่วงลูกเขาต้องเอาตัวเองเข้าไปปกป้องคือบทมันเหมือนเขียนมาจับวางให้โจมันต้องไปเป็นตัวตายตัวแทนหรือตัวประกันซึ่งเหมือนที่เราบอก EP ก่อนว่าอย่าเหมือนที่พี่แฮมเดานะขอร้องคือที่บอกว่าจับตัวผิดอะตอนแรกคือว่าจับตัวผิดคิดว่าโจรโง่จับตัวผิดถูกปะสุดท้ายคือโจมันโง่จริงนะมันจับตัวผิดนี่ก็1เรื่องแล้ว2คือตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวไอ้ตรงมันคิดว่าถ้ามันจะไปได้คือไอ้ตรงมันคงตั้งใจแหละให้จับตัวผิดหรือหลอกใช้เปล่าไม่ได้หลอกด้วยโจวิ่งเข้าไปรับเองด้วยลูกให้เขาจับตัวผิดซึ่งจับตัวมาแล้วคือมันเหมือนเรื่องมันถูกเขียนบทมาเพื่อให้ถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันอย่างนั้นน่ะเลยคือบีบให้ตัวหมิงมาอยู่ตรงนี้และให้โจมาถูกยิงตายเข้าใจปะมันเป็นการเขียนบทเพื่อเหมือนแบบโอเคเข้าใจมันเป็นคอนเซ็ปต์ของการเขียนบทให้มันดูแบบเร่งเร้าเร่งรัดดูแบบกดดันอึดอัดอะแต่มันเป็นการเขียนบทที่แบบถูกจงใจวางโดยเหตุผลของระหว่างทางที่มันจะถึงตรงเนี้ยมันเบาไปหน่อยมันเป็นคือเข้าใจว่าเวลาการเขียนบทละครหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันถึงจุดไคลแม็กซ์มันต้องแบบเขียนแบบนี้แหละมันต้องการสร้างเรื่องราวมันต้องมีจุดแบบพีคให้ตัวละครมันต้องตัดสินใจมันต้องเลือกทางใช่ไหมแต่สำหรับเรารู้สึกว่าตัวละครมันมาด้วยเหตุผลที่มันเบาไปนิดนึงคือถึงบอกว่าถ้ามันมาแบบนี้จริงเหมือนอีพีก่อนที่พี่แฮมพูดไปคือมันก็โคตรมันจะโง่แหละแต่ว่าโจที่จะจับคนผิดได้เบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะวิ่งตามเข้ามาเสื้อผ้าเป็นแบบนี้นี่จับตัวผิดด้วยแบบนี้มันคือแบบมันจะอะไรขนาดนั้นมันเหมือนขนาดนั้นเลยหรือเปล่าก็อาจจะเป็นเหมือนขนาดนั้นก็ได้แต่แค่รู้สึกคือแบบมันก็เป็นบทที่ดูแบบสำหรับพี่แฮมมองว่ามันตลกไปนิดนึงเฉยๆใน EP ก่อนก็พูดไปแล้วนะว่ามันดูถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงคงขำมาคงตลกแหละแต่ก็โอเคมันสุดท้ายมันก็ออกมาในเวนี้แล้วกันว่าถูกจับมาเพื่อสุดท้ายให้มันลากมาถึงตรงนี้ที่ตัวโจเขาถูกยิงแล้วก็ดูสร้างงานแบบนี้นะฮะให้มันออกไปจากวงวนของความที่มันต้องมานั่งยุ่งกับไอ้ตระกูลบ้าๆนี้สักทีอะไรเงี้ยก็เป็นแบบนั้นทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าตัวละครอย่างตรงมันไม่รับบทเรียนนะมันมีคนตัวตายตัวแทนมารับแทนมันอีก
พ่อก็เคลียร์หนี้ให้มันอีกไงเหลือแค่หนี้นอกระบบที่มันกู้มิงก็ยังจะช่วยมันอีกเพราะไอ้ตรงเพราะตรงมันถูกจับแบบไม่ถูกจับตัวแต่เป็นไอ้โจที่ถูกจับตัวแทนถูกปะคือมันแบบแทบไม่มีอะไรเลยที่เป็นบทเรียนจริงๆให้มันแบบสะสมอะนอกจากแค่บ้างสุดคือออกจากวงการอะไรเงี้ยรู้สึกคือตัวละครตัวนี้มันควรต้องโดนมากกว่านี้มันคือแบบมันอารมณ์เหมือนแบบคุณทำให้เขาชีวิตเขาเป็นแบบเนี้ยคุณควรที่จะชีวิตแบบย่อยยับพอๆกันอะแต่มันดันทำให้ตัวละครของตัวของตรงอ่ะมันมีความเป็นแบบเทาๆคือมันไม่ใช่เป็นคนที่ได้ใส่สีดำทั้งหมดนะมันเป็นและมันก็รักตัวละครอย่างเมย์จริงๆแต่แค่ตอนนี้มันต้องเอาเมย์ออกมาจากจุดที่มันไม่ปลอดภัยและลูกด้วยเพราะเกิดจะรักลูกขึ้นมาเกิดจะห่วงลูกขึ้นมาเนาะก็เลยกลายเป็นว่าตัวเองตัดสินใจที่จะให้เมย์ออกไปจากบ้านโดยการอ้างว่าต้องหย่ากันเพื่อให้ทุกอย่างอ่ะไม่กระทบไปถึงลูกถูกปะแล้วตัวเองอาจจะต้องโดนแบบโดนคนมาจับโดนคนมานี่อะไรเงี้ยก็ว่าไปอะไรเงี้ยซึ่งดิมันทำให้ตัวของตรงรู้สึกกลายเป็นคนแบบพระเอกขึ้นมาในแบบจังหวะหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่ามันก็แบบมันพอเป็นบทแบบนี้แล้วเหมือนแบบมันไม่ค่อยไม่อยากซื้อเท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่ามันไม่สะใจมันไม่สะแก่ใจอ่ะบทมันดูแบบมันดูทำให้ตัวของตรงมันดูแบบมันมีความสว่างหรือมีความขาวขึ้นมาหรือมีความสำนึกผิดขึ้นมาบางอย่างซึ่งเราสึกว่ามันเป็นการสำนึกผิดที่เกิดจากเหตุผลสำหรับบางอย่างนะอาจจะเพราะว่าตระหนักเรื่องลูกอ่ะแต่มันดันเขียนให้มันดูขัดแย้งกันตรงที่ว่าไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ก็ยังเอาลูกเป็นตัวประกันอยู่เลยฟิวนึกเข้าใจปะแล้วอยู่ดีวันนี้ก็คือมาห่วงเรื่องลูกอ่ะคือมันเป็นคนที่แบบมันเป็นตัวละครที่เทามากอ่ะมันเทามันจนเหมือนกับว่าเรามองว่าเฮ้ยมันมีความเป็นคนจริงๆหรือเปล่าที่มันจะเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคคนเราก็คงจะเหมือนกับว่าฉันแค่เอาลูกเขาไม่คิดว่าแฟนฉันจะไม่ได้ยินนะว่าฉันเอาลูกเป็นตัวประกันฉันก็แค่เอาลูกมาต่อรองเพื่อให้ฉันไม่โดนทำร้ายหรือฉันไม่ผิดในเรื่องนี้ต่อหน้าพ่ออะไรเงี้ยในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เลยเหมือนแบบอีกจังหวะหนึ่งมันก็กลายมารู้สึกว่าฉันสงสารลูกฉันขึ้นมาฉันไม่อยากให้ลูกฉันต้องมาแบบเห็นพ่อเป็นคนแบบนี้คือเราไม่เข้าใจโมเมนต์ความรู้สึกตรงนี้เหมือนกันนะว่ามันควรต้องรู้สึกแบบไหนว่าตัวละครตรงมันควรต้องรู้สึกแบบขาวหรือดำหรือจังหวะไหนแต่มันควรจะจังหวะสับสนแหละว่าตัวละครต้องรู้สึกแบบไหนแต่เราแค่รู้สึกว่าการมันเขียนบทแบบเนี้ยมันแค่ทำให้คนดูอย่างเราอะรู้สึกว่าโอเคโจมันก็ตรงมันก็มีด้านดีของมันดีว่ามันไม่ใช่ดำซะหมดทั้งที่มันถูกขยี้เป็นสีดำมาตั้งแต่ต้นแล้วอะให้คนเกลียดเข้าใจปะแล้วอยู่ดีให้รู้สึกว่าให้คนรู้สึกว่าโอเคเธอมันก็ยังรักลูกว่ะเธอมันก็ยังโอเคว่ะเข้าใจปะแต่รักลูกเข้าใจได้ไงแต่ความรู้สึกคือมันควรต้องโดนอะไรด้วยตัวมันเองอะที่ไม่ใช่อยู่ดีแบบเป็นตัวนายตัวตายตัวแทนโดนมาที่โจอีกรอบเข้าใจปะแต่ก็มันคงเขียนบทเพื่อให้มันเป็นไคลแม็กซ์ให้คนมานั่งลุ้นแบบนี้แหละใน EP ต่อไปอะไรเงี้ยก็เลยต้องเขียนแบบนี้นะแค่รอดู EP หน้าแล้วกันเรายังไม่อยากตัดสินว่าจริงๆแล้วตรงมันได้ชีวิตที่สะสมหรือเปล่ามันอาจจะโดน EP หน้าก็ได้แต่แค่รู้สึก EP นี้มันดูแบบอยู่ดีเธอก็กลายเป็นคนดีขึ้นมาในบัดดลในจังหวะหนึ่งโอเคก็อันนี้เรื่องของตรงนะแค่รู้สึกแบบบทมันถูกตั้งใจเขียนเรื่องของตรงขึ้นมาเป็นปัจจัยสาเหตุหนึ่งเพื่อนำไปสู่การที่โจโดนจับแล้วก็มาจบสู่สภาพแบบนี้ที่การโดนยิงคือทั้งหมดเป็นเพราะไอ้ตรงหมดเลยอะเห็นปะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบเรื่องเดือดร้อนของความสัมพันธ์ในคู่เนี่ยตั้งแต่แรกจนถึงตอนเนี้ยเป็นเรื่องของตรงล้วนๆเลยอะเหมือนตรงเป็นเจ้ากรรมนายเวรตรงเป็นเหมือนกับพวกเจ้ากรรมนายเวรของความรักครั้งนี้เป็นเหมือนแบบอะไรวะเป็นพวกอุปสรรคของความรักอะที่มันจะเกิดขึ้นกับสองคนเนี่ยมันถึงถ้าจะให้รอดพ้นจากไอ้ตรงเนี่ยมันต้องเอาไปจากวงจรเนี่ยสักทีอะไรเงี้ยตรงนี้แหละคือสิ่งที่รู้สึกว่ามันเรื่องพยายามจะถ่ายทอดออกมาแบบนั้นโอเคทีนี้มาถึงเรื่องของคู่หลักของเรานั่นคือตัวของหมิงแล้วก็โจเนาะอยากชมนักแสดงก่อนนะครับผมเล่นดีมาก EP นี้เราโอเคอัพก็เขาเล่นดีอยู่แล้วแหละแต่รู้สึกว่า EP เนี่ยเราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของตัวของภูมิแบบเต็มด้วยความที่เขาต้องเล่นบทที่มันเป็นแบบเป็นบทที่ต้องเลือกเป็นบทที่ต้องตัดสินใจเป็นบทที่เหมือนกับว่าเขาจะต้องอยู่ในภาวะที่เขาเลือกอะไรดีอ่ะซึ่งซีนที่เราว่าดีมันคือซีนที่อยู่หน้าประตูก่อนจะกลับเข้าร่างนะซีนนั้นรู้สึกว่าเราชอบมากๆเลยมันคือการเล่นกับตัวเองมันคือการที่เรารู้สึกว่ามันบรรยายทุกอย่างผ่านแววตาหรือสายตาของเขาว่าแบบเขาเบื่อแล้วอ่ะเขาเหนื่อยแล้วจริงๆเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเขาอยากจะแบบออกจากจุดตรงนี้แล้วอ่ะแต่ความรักก็ยื้อไว้ว่า
ตกลงเขาควรจะอยู่หรือไม่อยู่นะแต่ภาพที่มันลอยกลับมาก็ได้เป็นภาพของการที่แบบตัวของเขามันนึกถึงแต่ภาพที่เขาเคยเป็นตัวแทนของใครสักคนหนึ่งอะในจังหวะสุดท้ายของชีวิตอะเราชอบแบบภาพที่เหมือนกับแบบคือเวลาคนเราอะครับมันอยู่ในจังหวะสุดท้ายของชีวิตอะเขาพูดว่าจิตเราคิดถึงเรื่องไหนจิตเราจะตัวเราจะถูกดึงไปสู่เรื่องนั้นเช่นสมมติจิตเราคิดลบเราก็จะไปถึงอยู่ในอาจจะตกนรกในจังหวะที่เราจิตสุดท้ายของชีวิตแม้จะเป็นคนทำดีมาตลอดก็ตามแต่ถ้าจิตเราคิดบวกเราก็จะอยู่ในจังหวะที่อยู่ในจุดที่ดีเนาะในสวรรค์ก็ว่าไปซึ่งเราชอบที่เรื่องพยายามจะถ่ายทอดว่าในจังหวะสุดท้ายของชีวิตอะของการที่โจต้องเลือกสักอย่างหนึ่งอะสิ่งที่โจคิดกลับไม่ใช่ความรักที่แบบหมิงมีให้ต่อเขาหรือเขามีให้ต่อหมิงอะแต่มันดันกลับเป็นประโยคที่ว่าเธอเป็นตัวแทนของใครสักคนมาตลอดเลยนะเธออยากจะเป็นตัวแทนเขาต่อไปหรอคือมันอาจถูกบิวด้วยอาจารย์ที่พูดไงแล้วตัวเขาก็เลยคิดเรื่องนั้นและภาพในจิตสุดท้ายได้เป็นภาพที่เหมือนกับว่าว่ะกูเป็นตัวแทนมาตลอดเลยอะมันเลยเป็นโมเมนต์ที่เหมือนกับตัวละครแบบไม่เปิดประตูต่อไปแล้วและฉันเลือกที่จะเดินออกไปแทนทั้งที่ตอนแรกตั้งใจจะเดินเข้าไปแล้วนะและถูกอาจารย์เบรกไว้ว่าไม่เหนื่อยหรอเหนื่อยหรือเปล่าคือประโยคนี้มันเป็นประโยคที่แบบซิมเปิลมากๆเบาๆนะแต่มันคือคำถามที่เหมือนถามพวกเราเองยังได้เลยอะว่าแบบที่เราพยายามจะแบบพยายามที่จะอยู่ตรงนี้ให้ได้อะทู่ซีอยู่ตรงเนี้ยพยายามที่จะเหมือนกับแบบยึดมันเอาไว้กับตัวเองไม่ปล่อยมันออกไปอะมันเหนื่อยไหมเรื่องบางทีมันเหมือนกับการที่เราพยายามอยู่ตรงนั้นให้ได้หรือพยายามที่จะฝืนหรือพยายามอะไรก็ตามอะบางทีมันเหนื่อยกว่าการที่ปล่อยมันไปนะมันรู้สึกว่าพอที่ประโยคนี้มันสะอึกเหมือนกันว่าเฮ้ยเรื่องเขาเขียนบทดีมากเลยอะและตัวละครเราไม่รู้ว่าตัวละครเราไม่แน่ใจว่าตัวละครหรือตัวของน้องภูมิเขาต้องคิดในมุมแบบนี้เหมือนกับตัวละครหรือเปล่านะหรือเขาแค่บิวให้ตัวเองร้องไห้เฉยๆแต่รู้สึกว่าตัวละครมันเป็นบทที่ดีมากๆเลยในการที่ให้ตัวละครมาได้คิดว่าว่ะฉันเหนื่อยจริงว่ะแล้วน้องก็ถ่ายทอดมาให้เรารับรู้ว่าเหมือนน้องเหนื่อยแล้วจริงๆอ่ะมันเหนื่อยมาตลอดแหละจริงๆมันบ่นคำว่าเหนื่อยมาหลายรอบแล้วที่ไหน EP เลยว่าเหนื่อยอ่ะพี่เหนื่อยแล้วพี่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคือวันนี้มันคือความคิดสุดท้ายแล้วว่าตกลงเธอเหนื่อยจริงหรือเปล่าถ้าเหนื่อยจริงก็ไปเถอะแล้วตัวละครก็เลือกที่โอเคฉันเหนื่อยจริงแล้วไปเป็นพาร์ทหนึ่งที่ดีมากๆแล้วชอบการแสดงของภูมิรวมถึงฉากซีนนี้ด้วยแล้วว่าสิ่งที่ทำให้มันเป็นเรื่องนอกจากตัวตายตัวแทนแล้วมันเป็นเรื่องให้คนได้คิดอะไรเยอะเลยนะชอบที่อาจารย์มาถึงแบบสวรรค์เลือกให้เธอแล้วอะให้เธอกลับมาอยู่ตรงเนี้ยแต่เธอก็ต้องอยู่ร่างคนอื่นแล้วเธอก็พบความลำบากชีวิตที่มันวุ่นวายกับชีวิตของคนตรงหน้าอยู่แบบนี้แต่วันนี้สวรรค์ให้เธอได้เลือกอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เขาไม่เลือกเธอแล้วเขาให้เธอเลือกเองเลือกที่จะกลับไปอยู่ในร่างนั้นและกลับไปเจอวงจรเดิมๆหรือกลับออกไปที่ประตูนั้นแล้วก็ไปเกิดแล้วไม่เป็นตัวแทนของใครอีกคือแบบมันเป็นโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าคนเขียนบทเก่งมากแล้วก็ไม่รู้มันมาตั้งแต่นิยายหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่ามันเป็นบทที่ทรงพลังมากๆในการที่มันทำให้คนดูอย่างเราอ่ะมันได้บทเรียนอะไรบางอย่างจากการดูซีนนี้ไปด้วยว่าเราไม่ใช่แค่ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตามอ่ะเราอาจจะไม่ได้โอกาสเหมือนกับตัวโจที่เขามีโอกาสครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ในการเลือกเนาะเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการเลือกอ่ะแล้วเราเลือกที่จะเก็บมันไว้หรือยึดมันไว้หรือเราเลือกที่จะปล่อยมันไปเพื่อไปอยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันสบายใจกว่าด้วยประโยชน์ที่เขาว่าเหนื่อยหรือเปล่าเหนื่อยกับการที่ต้องอยู่แบบนี้ต่อไปไหมเหนื่อยกับการที่ต้องวนเวียนซึ่งจริงๆมันเป็นปรัชญาอย่างนึงเรื่องของการที่เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสรู้เลยนะว่าคุณกำลังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนี้หรือเปล่าคุณเบื่อที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดหรือเปล่าคุณออกไปเป็นไม่ต้องอยู่ในวงจรของการเวียนว่ายตายเกิดนี้แล้วดีกว่าไหมมันเป็นฟีลแบบนั้นน่ะแล้วมันเอามาโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันในจังหวะช็อตเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นการตั้งคำถามที่ดีแล้วก็มันเป็นการนำส่งตัวละครได้ดีมากๆรวมถึงเป็นการแบบเอาอาจารย์มาอยู่ในจุดที่แบบทรงพลังมากพอที่รู้สึกว่ามันมี impact มากๆในฉากนี้อะไรเงี้ยเลยเป็นฉากที่ชอบมากใน EP นี้นะฮะโอเคทีเรื่องของความรักของเขาหมิงกับตัวเรารู้ว่าเขารักกันมากและหมิงก็พยายามจะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปแลกเพื่อแลกได้กับโจมาแม้เอาตัวเองไปแลกกับครอบครัวก็ตามเราจะเห็นว่าตัวละครมีการเปลี่ยนสภาพไปจาก EP ก่อนพอสมควรอย่างเช่นคุณแม่ก็อยู่ดีเขาใจดีขึ้นมาเลยเขาทำให้เห็นว่าจริงๆคาแรคเตอร์ตัวนี้ไม่ใช่เป็นคนดุร้ายไม่ใช่เป็นแบบแม่แฟนใจร้ายแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ห่วงลูกเขากลัวลูกจะโดนหลอกแต่พอเขารู้ว่าลูกยอมอดอาหารเพื่อคนนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
ไอเด็กคนที่ลูกฉันชอบเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดามันต้องแบบขนาดที่ลูกฉันอดอาหารอะไรเงี้ยแม้จะเล่นละครก็ตามเถอะแต่มันก็เป็นการเล่นละครเพื่อให้รู้ว่าผมรักเขาจริงๆชอบประโยคที่หมิงพูดบอกว่าถ้าผมไม่ทำแบบเนี้ยก็ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าผมรักเขาจริงๆก็เลยต้องอดอาหารซึ่งแม่ก็เลยเชื่อว่าโอเคนี่แหละคือสิ่งอันนี้คือลูกรักจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ยอมแม่ไม่อยากให้ลูกทรมานไงคืออย่างน้อยแม่จะโมโหลูกแค่ไหนก็ตามแม่จะไม่โอเคกับแฟนลูกแค่ไหนก็ตามแต่แม่จะไม่ยอมให้ลูกทรมานแล้วมันกลับกันเลยรู้ปะขนาดที่แม่หมิงเป็นแบบเนี้ยแล้วก็เทิร์นมาเป็นคนที่รู้สึกว่าโอ้ฉันรักลูกมากเลยฉันห่วงลูกจริงๆฉันน่ะอย่างน้อยๆฉันเกลียดลูกขอเป็นลูกสะใภ้กันนะอย่างน้อยฉันเกลียดลูกสะใภ้ฉันเกลียดลูกเขยก็ตามแต่ยังไงก็ตามฉันรักลูกฉันน่ะถ้าลูกฉันต้องทรมานแบบนี้ฉันเลือกลูกฉันก่อนฉันไม่อยากให้ลูกฉันทรมานฉันยอมเลือกที่จะรับลูกเขยลูกสะใภ้ก็ได้อันนี้คือแม่ของหมิงนะแต่กลับกันแม่โจกับตลปัดมากคือจะบ่นเรื่องบทแม่โจนิดนึงเหมือนกันว่าคือบทของแม่โจอ่ะเป็นบทที่เขาผ่านการที่ดูแลลูกของเขาจากการที่รอดจากความตายมาแล้วนะเข้าใจปะเขารักลูกเขาทุ่มทุกอย่างเพื่อลูกของเขาอ่ะแล้วเขาเห็นลูกเขามีความสุขแล้วอ่ะแล้วเขาพูดเองว่าลูกจะมีความสุขอะไรแม่โอเคแต่เขาแค่รู้สึกแค่แบบไม่อยากให้แม่เป็นตัวเดือดร้อนของลูกเข้าใจปะอันนี้เข้าใจได้แต่ในเมื่อลูกเขายอมที่จะทำทุกอย่างแบบนี้เพื่อเขาอ่ะแม้กระทั่งยอมทำขายตัวก็ตามสมมุติอ่ะทำสัญญาแบบนี้ก็ตามอ่ะแต่แม่ต้องเข้าใจสิว่าลูกเขาทำเพราะอะไรอ่ะไม่ได้ทำเพราะอยากได้เงินแต่ทำเพราะอยากจะช่วยแม่เข้าใจปะคือถ้าเป็นแม่ที่แม่บอกแม่ฉลาดไงคือถ้าเป็นแม่ฉลาดแม่ต้องมีความคิดนิดนึงนะว่าการที่แม่ตัดสินใจแบบนี้เพื่อแตกหักกับลูกแล้วบอกให้แบบคืนนี้เขาก่อนแล้วค่อยมาหาฉันน่ะมันเป็นการสร้างเงื่อนไขให้ลูกที่เป็นเงื่อนไขลำบากของลูกด้วยนะและกลายเป็นแม่ทิ้งลูกโดยที่ลูกต้องการกำลังใจลูกอยู่คนเดียวอ่ะเธอเข้าใจปะคือถ้าเป็นแม่ในระบบความคิดที่มันแบบถูกต้องอ่ะแม่จะไม่ทำแบบนี้อ่ะนี่คือถ้าแม่ที่แบบรู้สึกว่าฉันอยู่กับลูกมาจนถึงแบบผ่านความลำบากมาขนาดนี้แล้วเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ที่แม่ก่อขึ้นมาเข้าใจปะความรู้สึกคือแบบมันดูผิดเพี้ยนไปกับความคิดของคุณแม่แล้วรู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ไม่น่าจะคิดแบบนี้ในจังหวะสเต็ปชีวิตแบบนี้มันต้องเป็นคนที่แบบคือเขาผ่านความแบบจะเป็นจะตายแล้วผ่านความลำบากมาแล้วมันต้องรู้สึกแล้วว่ามันต้องมีบทเรียนในชีวิตเข้าใจปะแล้วบทเรียนในชีวิตมันกำลังสอนว่าเขาควรต้องทำตัวยังไงเขาไม่ควรแข่งกับลูกอีกแล้วเขาควรต้องเข้าใจและเก็บความคิดอันนั้นหรือเก็บความที่โกรธเอาไว้อย่างเงี้ยเอาไว้ในใจก่อนเก็บได้ไม่ควรโพร่งออกมาแบบนี้คือเขารู้สึกคือแบบมันผิดเพี้ยนไปกับความคิดของตัวละครแม่นิดนึงแล้วมันทำให้ตัวลูกมันรู้สึกแบบฉันสูญเสียแม่ฉันไปเพราะว่าฉันต้องทำยังไงดีเพราะแม่ฉันเป็นคนแบบนี้แล้วอยู่ดีก็ปล่อยแม่ไปเป็นปัญหาของตัวโจไปแล้วโจก็ได้มาเจอปัญหาของหมิงต่อเข้าใจปะคือรู้สึกคือแบบคือมันไม่ต้องมีบทดีก็ได้เราแค่รู้สึกแบบเนี้ยนึกออกปะสิ่งที่โจมันเจอมันหนักมากพออยู่แล้วกับปัญหาของหมิงมันไม่ต้องมีบทนี้เข้ามาก็ได้แล้วมันก็ไม่ได้เคลียร์กันใน EP นี้ด้วยถ้าสมมติวันนี้โจตายไปมันจะได้เคลียร์เรื่องนี้ไหมหรือสุดท้ายมันจะกลายเป็นนี่ไงพอแม่ไม่ยอมอยู่กับในเวลาสุดท้ายของลูกจนลูกตายไปเลยแล้วก็ลูกไม่มีโอกาสได้คุยกับแม่อีกแล้วคืออยากให้คือไม่รู้บทมันต้องการแบบนั้นหรออะไรเงี้ยมันถึงเขียนบทออกมาแบบนี้จริงๆมันไม่จำเป็นต้องแบบในนาทีสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยมันควรจะมีแม่อยู่ในห้องพยาบาลนั้นด้วยซ้ำเข้าใจปะเราเลยรู้ว่ามันเขียนบทที่ดูใจร้ายกับตัวโจมากไปนิดนึงรวมถึงบทโดยการที่ทำให้ตัวละครแม่มันดูผิดเพี้ยนเกินไปหน่อยแต่ตัวละครอย่างพ่อเข้าใจได้นะพ่อทำเพื่อลูกไงแล้วพ่อพยายามจะชอบจังหวะที่พ่อย้อนคำถามลูกว่าผมไม่ได้จะเสียแล้วผมยอมแลกแบบนี้แต่พ่อบอกว่างั้นแกก็ยอมแลกแล้วกันกับเงินที่มีอยู่ทั้งหมดแกยอมแลกเลยเปล่าเพราะพ่อก็สร้างชีวิตแกขึ้นมาเหมือนกันด้วยเงินของพ่อคือเป็นการโยนคำถามไปคำถามมาสุดท้ายพ่อก็รู้สึกแบบฉันขอลึกๆไม่อยากให้ลูกเลือกที่จะไปหรอกแต่มันก็ทำไงได้คือเราก็แข่งลูกก็แข่งแล้วก็เป็นคนดื้อทั้งคู่นิสัยเหมือนกันมันพอมันเจอกันมันก็เหมือนไฟกับไฟปะทะกันมันก็เลือกลำบากถูกปะก็ออกมาเป็นแบบนั้นก็รู้สึกแบบแต่จริงๆว่าเดี๋ยวพ่อน่าจะต้องใจอ่อนลงหลังจากนี้แหละแต่ไม่รู้จะใจอ่อนแบบไหนแต่คิดว่าอาจจะใจอ่อนหลังอีโจตายไปแล้วก็ได้นะต้องรอดูโอเค EP นี้คือแบบปวดหัวมากคืออยากรู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงอยากรู้จริงๆนะครับผมสนุกจริงๆสนุกมากๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าตัวของทุกคนเล่นกันดีมากทรงพลังมากๆรอดู EP หน้าเลยโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย